อยปลูกเองไว้2-3 เดือนที่แล้วนี่ดกๆเนี่ยออกดีออกดีเอาไปใส่อ้อมก่อนปลูกเองได้กินเองเนาะค่ะไม่ได้ซื้อในตะไคร้ค่าก็คือกันต่อมือเอาปูจับให้เอาปูจับมีให้จับมือหนึ่งจับน้ำเปิดน้ำซีแล้วนี่ก็ปลูกเองจ้าเมื่อมันต้นน้อยๆมันทันได้ยังดีปานใดใส่ปุ๋ยชิงวะใส่ปลาแดกพี่น้องเขาจะมาสอนปลาสอนปูสอนกุ้งหลายใช้ได้ยุคคล้องนั่นคอยจับปลาขนไปปล่อยไว้ต้องหลายเทื่อก้อนนั่นใส่ออมเกียนบักฮึนี่เขาดีเลยเอาเนื้อลงไปเลยลายจะใกล้มีดนะลูกเอาเนื้อลงไปสรุปควรอ้อมเนี่ยใส่ผักไปได้ด้วยสดน้ำได้กินผักก็แบบชี้หน่อยชี้หน่อยชี้หน่อยขาดบ่ได้เลยค่ะเพียนขี้บัวอ่อนนี่เห็นบ่กันขาดบ่ได้เลยหอมอ่ะว่าให้ผักมันเปื่อยจากน้อยก่อนจ้ะอยากกินแบบผักเปื่อยๆมันจะหอมง่ายตำบักโก
ถึงเพศถึงแสบก็ถึงสวงตำไทยตำลาวหายงงตำไทยตำลาวหายงงสูตรของยายจุดแสบอีหลีเอาจากเพลงมาพี่น้องเอาเบี้ยงอย่างดีเนาะบัดตำบักฮูเดี๋ยวก็ร้องเพลงกับน้ำแสบไปได้ความมุนมองครอบครองมานานแรมปีผู้บ่าวอุบลคนไกลอายบ่ยายดีถนนหมายเลข24บ่มีรถอายผ่านมารอยความหลังยังฝังใจอยู่ร้านข้าวขาหมูข้างทางเคยนั่งมองตาเข้ากรุงทุกครั้งใช้ครามนั่งร้องทุกคืนเกือบปีแล้วอายบ่มานั่งกอดสัญญาใจเป็นจังใดหรืออายมีใครครอบครองหรืออายจึงได้ใจดำจับมาหน่อยสุดยอดอร่อยมากเลยผักหวานพี่น้องใส่บักซีลงไปบาดนี้ตอกย้ำความแซ่บของออมแกงออมเนื้อออมซีนออมเนื้อโอ้โหผักกะหวานนี่นะคะผักปลูกเองมันหวานเนาะค่ะผักปลอดสารพิษสุดยอดฝรั่งได้ซิมแกงอ่อมต้องพูดว่าdelicious very good very good สุกแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยหยังคือมาแสบแค่นี้ปลาต้มแซ่บคือเก่าคือเดิมมาเลยเดี๋ยวอีกจากน้อยอุ่นน้ำยาพร้อมเพื่อมีผู้อยากกินน้ำยาเอามาแต่งงานบุญพี่น้องก็ได้เฮ็ดค่อยใส่ไปฮะยืนเท้าจืดเครื่องไหมคะนี่เป็นยังสตาร์ทมาติดได้บอกเครื่องตัดเนี่ยเอานี้เด้อแขนนี้เด้อสายมันไปสายเด้อสายมันเด้อปักซีเหลือต้นนึงใส่รสแซ่บคือเก่าไปดึงสายมันขึ้นบ่นี่สายนี่หิวเขาลืมแต่หมกมันต้องมีน้ำตาลแต่บ่ใส่ก็แซ่บอยู่เอาแบบบ่ใส่ดีกว่าแซ่บแล้วเขาปุ่นงานบุญน้ำยาปลาเดี๋ยวไปอุ่นน้ำยาปลาจากหน่อยได้ผักหลายๆพี่น้องเน้นกินผักเนาะค่ะเนาะอยู่น้ำให้น้ำนะกินผักจะได้แข็งแรง
ตำซั่วเบลแซ่บตัดเผ็ดจังเลยแซ่บอยู่ปวดแซ่บเลยวันนี้มันเปิดเดือนนี้ยังเปิดแล้วนะฮะ ตำบักหุ่งหัวพี่น้องกินข้าวด้วยจ้ะตำซั่วยกครกส้มตำยกครกหอมพี่น้องอมเนี่ยแซ่บแซ่บแซ่บโอ้คนอมหนึ่งก็แซ่บแต่เนาะหอมหวาน